สวัสดีครับ ผมหัสนัยศิริพงศ์ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเบิร์กแอนด์สมิธครับวันนี้นะครับบริษัทเบิร์กแอนด์สมิธนะครับร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับจัดสัมมนาในหัวข้อฟีดไฮยีนในการผลิตอาหารสัตว์ครับเราไปพบกับฝ่ายบริหารของบริษัทเบิร์กแอนด์สมิธประเทศไทยกันครับสวัสดีครับผมพานุวัฒน์โพธิวัฒน์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเบิร์กแอนด์สมิธไทยแลนด์เราคือพันธมิตรกับสินค้ากลุ่มไขมันในโภชนาการอาหารสัตว์เบิร์กแอนด์สมิธเป็นผู้นำระดับโลกในโลกของสารประกอบไขมันที่ทำหน้าที่พิเศษในอาหารสัตว์เราก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1955 มีสมาชิกราว 210 ท่านเราสินค้าส่งออกมากกว่า 60 ประเทศทั่วโลกมีมาตรฐาน GMP+ ISO 9001 FSSC 22000และยังมีสาขาหลายประเทศทั่วโลกอาทิเช่นสหรัฐอเมริกาเยอรมันโปแลนด์ UAE อินเดียมาเลเซียสิงคโปร์และประเทศไทยเบิร์กแอนด์สมิธคือผู้เชี่ยวชาญในการสรรหาไขมันที่มีคุณภาพมาผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์กลุ่มกรดไขมันที่ทำหน้าที่และประโยชน์ที่หลากหลายทั้งให้พลังงานเป็นอิมมัลซิฟายเออร์ต้านอนุมูลอิสระและที่สำคัญคือช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทั้งแกมบวกแกมลบรวมถึงเชื้อไวรัสในตัวสัตว์ได้ซึ่งทำให้ได้ไขมันที่มีหน้าที่เฉพาะสำหรับเป็นโภชนาศาสตร์อาหารสัตว์เช่น Product Lipoactive Lipovital Burger Fat Lord Star Burger Pure Burger Prime และ Burger Sam Burger and Schmidt มีโรงงานผลิตสินค้าอยู่ 4 ประเทศเพื่อส่งออกสินค้าที่มีคุณภาพไปทั่วโลกกว่า 60 ประเทศอาทิเช่นประเทศมาเลเซียเยอรมันสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์สินค้าของ Berg and Schmidt สามารถใช้กับสัตว์ได้ทุกชนิดมีทั้งสัตว์ปีกสุกรสัตว์กระเพาะรวมสัตว์น้ำและสัตว์เลี้ยง Berg and Schmidt มีสำนักงานอยู่ที่อาคาร Charter Square ชั้น 12 ห้อง 09 ถนนสาทรเหนือแขวงศรีลมเขตบางรักกรุงเทพและยังมีคลังสินค้าขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐานที่เลชโกจังหวัดสมุทรปราการวันนี้ Berg and Schmidt ขอนำเสนอสินค้าสำหรับสุกรโดยแบ่งเป็นสุกร3ระยะดังนี้นะครับลูกสุกรจะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเช่น Burger Pat STL 316คือไขมันผงที่ให้พลังงาน Burger Prime เป็นกรดไขมันสายสั้นสายกลางที่ให้พลังงานแบบเร่งด่วนกับลูกสุกรเพื่อให้ลูกสุกรได้ฟื้นตัวเร็ว Burger Pure เป็นฟอสโฟไลปิดเข้มข้นเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในตัวสัตว์นะครับและที่สำคัญคือยังมี Lipovital GL90 คือโมโนโลลินเข้มข้นที่ส่งเสริมสุขภาพลำไส้ป้องกันการติดเชื้อและยับยั้งแบคทีเรียทั้งแกมบวกและแกมลบรวมถึงไวรัสในส่วนของสุกรขุนเรายังมีไขมันผง Burger Fat STL 306และ Lipovital GL90 ซึ่งให้ประโยชน์อย่างเช่นที่กล่าวมาข้างต้นและอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนำเสนอก็คือ Lipovital Protect Liquid คือน้ำมันพิเศษที่ให้ประโยชน์ในด้านการให้พลังงานอีกทั้งยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียทั้งแกมบวกและแกมลบรวมทั้งไวรัสสามารถลดการใช้ AGP เพราะตัวของเขาก็คือ Organic Growth Promoter ตัวหนึ่งกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มแม่พันธุ์ที่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกับลูกสุกรและสุกรขุนดังที่กล่าวมาข้างต้นได้ทั้งหมดเพื่อช่วยในการให้พลังงานเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำนมและช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียกับแม่สุกรได้ที่นำเสนอมาทั้งหมดนวัตกรรมความสามารถความมุ่งมั่นนี่คือส่วนผสมที่ดีที่สุดของเราขอบคุณครับบริษัทเบิร์กแอนด์สมิธนะครับได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.อลงกฎบุญสูงเนินครับดำรงตำแหน่งผู้ช่วยคณบดีฝ่ายชันสูตรโรคสัตว์กำแพงแสนอาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์และทรัพยากรการผลิตสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บรรยายในเรื่องฟีดไฮยีนในการผลิตอาหารสัตว์เชิญพบกับท่านอาจารย์ได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทางบริษัทเบิร์กแอนด์ชมิธประเทศไทยนะครับที่ให้เกียรติเชิญมาเป็นวิทยากรในหัวข้อการสัมมนาในวันนี้ก็คือเรื่องของความปลอดภัยของอาหารสุกรนะครับหรือว่า Swine Feed Hygiene นะครับซึ่งทุกท่านก็คงทราบว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับตั้งแต่มีเรื่องของโรค African Swine Fever นะครับเรื่องของฟีดไฮยีนเนี่ยถือว่าเราให้ความสำคัญกันอย่างมากนะครับจริงๆแล้วไม่เพียงแค่เชื้อ African Swine Fever ที่มีบทบาทนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในอาหารสุกร
นะฮะแต่ก่อนหน้านี้นะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการผลิตนะครับอุตสาหกรรมการผลิตสุกรเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของฟีดไฮยีนเป็นอย่างมากอยู่แล้วนะครับเหตุใดเราถึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของฟีดไฮยีนนะครับทุกท่านจะเห็นว่าถ้านะครับตัวหมูเนี่ยนะครับได้รับสารอาหารที่มีความปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพนะฮะเราก็จะพบว่าการผลิตสุกรนั้นเนี่ยจะทำให้สุกรมีสุขภาพที่ดีนะครับแน่นอนครับเมื่อสุกรมีสุขภาพที่ดีนั้นก็จะต้องตามมาด้วยประสิทธิภาพของการผลิตที่ดีนะฮะต้นทุนการผลิตก็จะต่ำลงนะครับและเหนือสิ่งอื่นใดครับจุดประสงค์ที่สูงสุดสำหรับการที่เราจะต้องทำฟีดไฮยีนสำหรับสุกรที่ดีหรือแม้กระทั่งสัตว์ชนิดอื่นๆก็ตามนะครับเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือเรื่องของการผลิตอาหารที่ปลอดภัยสู่ผู้บริโภคนะฮะเมื่อสัตว์สุขภาพดีไม่มีการเจ็บป่วยนะครับการใช้ยาปฏิชีวนะการใช้สารต่างๆที่มีโอกาสที่จะตกค้างถึงผู้บริโภคก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับรวมไปถึงโอกาสที่จะปนเปื้อนของเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคในปศุสัตว์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสุกรก็เรียกได้ว่าแทบจะหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดสำหรับการผลิตปศุสัตว์เพื่อผู้บริโภคก็คือ อาหารที่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคนั่นเองนะครับคราวนี้เราลองมาดูครับว่าความปลอดภัยของอาหารที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมีองค์ประกอบอะไรนะครับวิธีการที่เราจะต้องทำให้เกิดความปลอดภัยสำหรับอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสุกรนะครับสิ่งที่เกษตรกรแล้วก็นักวิชาการต้องทราบก็คือเราต้องรู้จักตัวอันตรายที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในอาหารสุกรนะครับถัดมาก็คือเราต้องเข้าใจถึงตัวอันตรายแต่ละตัวนั้นมันมีบทบาทอย่างไรมันมีความอันตรายอย่างไรที่จะทำให้เกิดปัญหาในฟาร์มนะครับแล้วก็ส่งผลต่อผู้บริโภคอย่างที่กล่าวไปนะครับนอกเหนือจากนี้ครับเมื่อเราทราบสิ่งต่างๆเหล่านั้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่จะตามมาแล้วก็มีความสำคัญมากก็คือเรื่องของการคัดเลือกนะฮะแหล่งวัตถุดิบนะฮะเราจะเห็นว่าความไม่ปลอดภัยหรืออันตรายนะครับที่จะเกิดขึ้นกับอาหารปศุสัตว์เนี่ยนะครับมันก็มักจะมากับแหล่งวัตถุดิบนะฮะเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อวัตถุดิบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เกษตรกรไม่สามารถที่จะมองข้ามได้เลยนะครับการตรวจสอบนะคุณภาพของวัตถุดิบเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จำเป็นที่จะต้องทำและผมเชื่อมั่นได้เลยครับว่าในปัจจุบันนี้และในอนาคตเนี่ยประเด็นเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบอาหารสัตว์เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับที่จะทำให้เกิดการผลิตที่ยั่งยืนนะฮะและเกิดความปลอดภัยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการคัดเลือกเราจะมีการตรวจสอบนะฮะแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะมีการเล็ดลอดหรือปลอมปนนะครับเข้ามานะอันตรายที่จะเข้ามาในวัตถุดิบอาหารสัตว์เนี่ยอยู่บางส่วนนะครับซึ่งท้ายที่สุดนั้นเกษตรกรหรือฟาร์มก็จะต้องมีมาตรการในการที่จะลดปริมาณของความไม่ปลอดภัยตรงนั้นลงไปนะครับซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในประเด็นต่างๆเหล่านี้ให้ครอบคลุมนะครับผมจะเน้นไปในส่วนของสุกรเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอันที่หนึ่งคือเราจะต้องทราบก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยนะครับผมแบ่งออกเป็น4หัวข้อหลักๆนะฮะอันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของเชื้อปนเปื้อนจากเชื้อแบคทีเรียนะครับในอุตสาหกรรมการผลิตสุกรเนี่ยเราจะพบว่าเชื้อแบคทีเรียที่มีบทบาทและมีโอกาสในการที่จะปนเปื้อนมาในวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่มากที่สุดแล้วก็บ่อยที่สุดก็คือเรื่องของอีโคไลนะครับเชื้ออีโคไลเป็นเชื้อที่สามารถพบได้ในสิ่งแวดล้อมในน้ำในวัตถุดิบเพราะนั้นมันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนมาในวัตถุดิบค่อนข้างง่ายนะฮะรองมาก็คือเรื่องของซาลโมเนลลานะครับไม่เพียงแค่สุกรในสัตว์ชนิดต่างๆโดยเฉพาะในไก่เนี่ยเป็นเรื่องที่คอนเซิร์นเป็นเรื่องที่พูดถึงแล้วก็จำเป็นมากเนื่องจากเราส่งออกนะครับเพราะนั้นประเทศคู่ค้าเขาก็จะไม่ยอมรับในกรณีที่เกิดการปนเปื้อนนะฮะเชื้อ
ต่างๆเหล่านี้เข้าไปโดยเฉพาะเรื่องของซอโมถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมการผลิตไก่นะครับในสุกรอีกตัวหนึ่งที่มีโอกาสปนเปื้อนเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยในอาหารสัตว์ก็คือ Clostridium ยกตัวอย่างเช่นการใช้กรณีของการใช้มันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบในอาหารสัตว์นะมันสำปะหลังมีโอกาสปนเปื้อน Clostridium perfringens ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะฉะนั้น Clostridium perfringens ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เราต้องระวังแล้วก็จัดการนะครับเพื่อลดโอกาสที่จะมีการปนเปื้อนมาในวัตถุดิบอาหารสดในวัตถุดิบอาหารสุกรนะครับนอกเหนือจากนี้ในส่วนของเชื้อแบคทีเรียก็จะมีกลุ่มของ Enterobacteriaceae นะฮะ species ซึ่งก็มีในเชื้ออีกหลายๆตัวที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตัวหลักๆที่มีโอกาสปนเปื้อนมานะครับในกลุ่มของเชื้อแบคทีเรียนะครับอันต่อไปเราพูดถึงในส่วนของไวรัสที่มีโอกาสปนเปื้อนแน่นอนครับณปัจจุบันนี้นะทุกฟาร์มเกษตรกรทุกท่านนะให้ความสนใจให้ความระวังนะครับตระหนักกับเรื่องของ African Swine Fever หรือว่า ASF นะครับซึ่งถือว่าเป็นโรคที่รุนแรงแล้วก็ก่อความเสียหายให้กับธุรกิจสุกรในภูมิภาครวมไปถึงในประเทศไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเชื้อ African Swine Fever สามารถที่จะปนเปื้อนนะฮะมาในรูปแบบของวัตถุดิบอาหารสัตว์หรือในน้ำนะครับก็สามารถปนเปื้อนมาได้แล้วมันพร้อมที่จะสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรนะครับนอกเหนือจาก African Swine Fever ในต่างประเทศหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยเองก็ตามเนี่ยนะครับมีรายงานถึงเรื่องของการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสตัวอื่นๆที่เข้ามาในวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับผมยกตัวอย่างเช่น PED นะครับที่ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องท้องเสียในลูกสุกรนะครับPRS นะครับรวมไปถึง FMD นะฮะในต่างประเทศเขาก็จะคอนเซิร์นถึงกลุ่มไวรัสที่อยู่ในกลุ่ม FMD เช่นเดียวกันเช่นซินิก้าไวรัสนะครับหรือว่าเป็นพวก vesicular disease virus นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มของไวรัสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีโอกาสที่จะปนเปื้อนเข้ามาในวัตถุดิบอาหารสัตว์แล้วก่อให้เกิดฟู้ดไฮยีนที่ไม่ดีนะครับก่อให้เกิดความอันตรายกับวัตถุดิบอาหารสัตว์และอาหารสัตว์ต่อไปนะครับนอกเหนือจากกลุ่มของเชื้อนะครับเรายังพบว่าโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะเกิดการปนเปื้อนของสิ่งอื่นๆที่จะเข้ามาแล้วทำให้เกิดฟู้ดไฮยีนที่ไม่ดีนะฮะยกตัวอย่างเช่นตัวหลักเลยฮะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่สร้างความเสียหายในภูมิภาคในประเทศไทยเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับเป็นหนึ่งในตัวของสารปนเปื้อนตัวการปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามเข้ามานะครับนั่นก็คือเรื่องของไมโครท็อกซินนะฮะสารพิษจากเชื้อราเป็นอะไรที่เราคุยกันมายาวนานมากนะครับแล้วก็ยังคงสร้างปัญหาให้กับเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นในสุกรหรือแม้กระทั่งในธุรกิจของสัตว์ปีกก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นไมโครท็อกซินเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่ยังต้องจับตาแล้วก็ต้องหามาตรการในการแก้ไขตลอดเวลานะครับเพราะมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพสัตว์โดยตรงและโดยอ้อมด้วยนะครับนอกเหนือจากไมโครท็อกซินสิ่งหนึ่งที่เริ่มมีการพูดถึงแล้วก็มีการศึกษากันมากขึ้นก็คือเรื่องของ pesticides นะครับก็คือสารยาฆ่าแมลงต่างๆที่มีโอกาสปนเปื้อนมาในวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับในขบวนการผลิตตั้งแต่การปลูกนะครับวัตถุดิบอาหารสัตว์อาจจะมีการใช้กลุ่มของยาฆ่าแมลงหรือสารฆ่าแมลงซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มีโอกาสตกค้างนะครับปัจจุบันนี้เริ่มมีการศึกษากันมากขึ้นว่าสารที่ก่อให้เกิดการตกค้างเหล่านี้มันจะส่งผลอย่างไรต่อสุขภาพสัตว์นะครับในปริมาณน้อยส่งผลอย่างไรในปริมาณมากจะส่งผลอย่างไรและยังมีผลต่อเนื่องไปจนถึงสุขภาพคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของสารตกค้างสารยาฆ่าแมลงก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ต้องติดตามแล้วก็ให้ความสำคัญนะฮะคราวนี้ในอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับแน่นอนว่าทางเบิร์กแอนด์ชมิดก็จะมี Product ที่เป็นกลุ่มของการให้พลังงานนะฮะในปกติในรูทีนเนี่ยนะครับเราก็จะมีการใช้น้ำมันเป็นแหล่งพลังงาน
นะครับเพื่อให้เกิดการทำสูตรอาหารที่ได้ตามเป้าหมายได้นิวเทรียนได้สารอาหารได้ตามที่หมูต้องการตามที่สัตว์ต้องการนะครับแต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับในภาคสนามที่เราพบกันมานานนะครับก็คือเรื่องของคุณภาพของน้ำมันที่ไม่ดีนะครับเราอาจจะเรียกว่า oxidized oil เรียกว่า bad oil นะครับบ้านเราก็คือน้ำมันห่วยนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เรื่องของน้ำมันเนี่ยคุณภาพน้ำมันนะครับมันส่งผลต่อประสิทธิภาพการผลิตมันส่งผลต่อสุขภาพหมูนะครับหลายท่านอาจจะเคยฟังสัมมนาที่ผมอาจจะพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของคุณภาพน้ำมันที่มีผลต่อการยับยั้งหรือว่าการลดนะฮะภูมิคุ้มกันในร่างกายของสุกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อ PRRS นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ส่งผลเพียงแค่สุขภาพสัตว์หรือการเจริญเติบโตอย่างเดียวเท่านั้นมันยังส่งผลต่อระดับของการป้องกันโรคหรือภูมิคุ้มกันด้วยนะครับนอกจากตัวออกซิแดนต์นะครับหรือสารอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มของโลหะหนักนะฮะอันนี้ก็มีการศึกษาที่มากขึ้นนะครับโลหะหนักมีการปนเปื้อนมาทั้งในวัตถุดิบมีการปนเปื้อนมาได้ทั้งในส่วนของพรีมิกแร่ธาตุต่างๆนะครับอันนี้ก็ทั้งเรื่องของสุขภาพสัตว์สุขภาพคนแล้วก็สุขภาพของสิ่งแวดล้อมด้วยก็คือการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวโยงมาเรื่องของฟู้ดไฮยีนนะครับไม่เพียงแค่เรื่องของการปนเปื้อนไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสนะครับกลุ่มของท็อกซินหรือสารอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยนะครับเรื่องฟีดไฮยีนหรือฟู้ดไฮยีนเนี่ยนะฮะมันยังไปเกี่ยวข้องกับคุณภาพของ raw materials ที่เราจะเอามาผลิตอาหารสัตว์ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราได้แหล่งวัตถุดิบอาหารที่มันคุณภาพต่ำนะฮะเช่นการย่อยได้ไม่ดีนะฮะหมูกินเข้าไปแล้วสัตว์กินเข้าไปแล้วเกิดการย่อยได้ที่ไม่ได้ตามสเปคที่วางไว้การเอาสารอาหารต่างๆเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์มันก็เอาไปใช้ได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือประสิทธิภาพการเจริญเติบโตที่ไม่เต็มที่แล้วมันความเชื่อมโยงต่อสุขภาพสัตว์อื่นๆก็คือเช่นถ้าการเจริญเติบโตไม่ดีเมื่อมีการติดเชื้อเข้ามาสุขภาพสัตว์เหล่านั้นก็จะติดเชื้อได้ง่ายขึ้นแล้วทำให้เกิดการป่วยที่ง่ายขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงสุขภาพคนอันนี้คือเรามองในภาพขององค์รวมทั้งหมดนะครับดังนั้นเมื่อเราทราบถึงแหล่งที่มาของความไม่ปลอดภัยในวัตถุดิบอาหารสัตว์แล้วนะฮะสิ่งที่จะต้องตระหนักต่อไปนะครับแล้วก็คำนึงถึงต่อไปก็คือมันเข้ามาได้ยังไงนะฮะไอ้ความไม่ปลอดภัยต่างๆเหล่านี้การปนเปื้อนของเชื้อการปนเปื้อนของโลหะหนักการปนเปื้อนของสารอนุมูลอิสระต่างๆเหล่านี้มันมาได้อย่างไรนะครับแหล่งที่มาได้มีอยู่3แหล่งใหญ่ๆนะฮะอันที่1ก็คือเรื่องของการปนเปื้อนมากับน้ำต้องถือว่าเป็นสารอาหารอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นสารอาหารหลักด้วยนะฮะเพราะว่าสัตว์จะต้องกินน้ำเยอะกว่าอาหารด้วยซ้ำถ้าเป็นในสุกรก็คือประมาณ 2-3 ส่วนต่ออาหาร1ส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นสัตว์จะกินน้ำมากกว่าดังนั้นถ้าเกิดการปนเปื้อนมาในน้ำโอกาสที่จะสร้างปัญหามันง่ายมากนะครับอันถัดมาก็คือเรื่องของวัตถุดิบอาหารสัตว์ซึ่งทุกคนอาจจะมองเรื่องของวัตถุดิบอาหารสัตว์เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วมันมาได้ทั้ง3แหล่งอย่างที่จะเรียนให้ทราบตรงนี้นะฮะวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็เป็นอีก1แหล่งที่มีโอกาสมากที่จะปนเปื้อนเข้ามาได้ง่ายนะครับรวมไปถึงอาหารสัตว์ finish feed นะครับอาหารสัตว์ที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เองก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนได้นะครับคราวนี้อันนี้คือแหล่งที่มีการปนเปื้อนมาแล้วช่องทางที่จะเกิดการปนเปื้อนมันมาได้อย่างไรนะครับก็มีอยู่2ลักษณะครับอันที่1ก็คือโดยตรงเลยนะเกิดจากแหล่งเพาะปลูกเกิดจากต้นทางที่มีการปนเปื้อนของสารเหล่านี้มาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นการเพาะปลูกถ้าเกิดมีการใช้เพสติไซด์หรือว่าสารฆ่าแมลงเยอะนั่นแหละครับก็คือต้นตอของการปนเปื้อนของสารฆ่าแมลงนะฮะอย่างมันสำปะหลังที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นมีโอกาสปนเปื้อนคลอสตริเดียมนะฮะปลาป่นเนื้อกระดูกป่นก็มีโอกาสปนเปื้อนอีโคไลซัลโมเนลลาเป็นต้นนะครับนี่คือเริ่มตั้งแต่ต้นก็ปนเปื้อนมาแล้ว
มีเชื้อมาแล้วนะครับหรือมีการปนเปื้อนเข้ามาแบบทางอ้อมนะฮะทางอ้อมก็หลายช่องทางครับตั้งแต่ขบวนการผสมอาหารนะฮะการขนส่งบางครั้งเราผสมอาหารมาเนี่ยไม่มีเชื้อไม่มีสารตกค้างอะไรปนเปื้อนมาเลยแต่ระหว่างการขนส่งมีการจัดการที่ไม่ดีเกิดการฟุ้งเกิดการปลิวของเชื้อของสารต่างๆเข้ามาผมยกตัวอย่างเช่น African Swine Fever นะฮะก็มีนักวิชาการแล้วก็มีหลักฐานทางวิชาการพูดถึงเรื่องของการปลิวของเชื้อนะฮะจากสิ่งแวดล้อมที่มันปนเปื้อนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาคอนทามิเนตที่วัตถุดิบอาหารหรืออาหารที่เราผสมเสร็จไปแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องมีการมาตรการในการป้องกันที่ดีนะในการขนส่งการจัดเก็บนะฮะการจัดเก็บในไซโลในโรงอาหารนะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดเก็บที่ฟาร์มรวมไปถึงการเอาไปใช้งานอยู่ที่ฟาร์มนะฮะขั้นตอนต่างๆเหล่านี้แหละครับที่เปิดช่องทำให้เกิดการคอนทามิเนตการปนเปื้อนเข้ามาซึ่งเป็นลักษณะของการรับเชื้อหรือรับสารต่างๆเหล่านั้นมาในรูปแบบของทางอ้อมนั่นเองนะครับต่อไปเราก็จะให้เห็นถึงอันตรายนะฮะให้เห็นถึงภาพของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเมื่อฟู้ดไฮยีนที่ไม่ดีนะครับเมื่อฟีดไฮยีนไม่ดีเราจะเห็นภาพอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับอย่างภาพแรกสไลด์แรกตรงนี้เนี่ยนะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นภาพที่เราเจอกันได้บ่อยมากในอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรนะครับที่ผ่านมานะฮะหมูท้องเสียลำไส้อักเสบท้องเสียนะครับโดยเฉพาะหมูที่มีอายุน้อยนะครับซึ่งมีความไวรัสต่อเชื้ออีโคไลซาโมเนลานะครับดังนั้นกลุ่มโรคที่สามารถทำให้เกิดปัญหาเรื่องท้องเสียแบบนี้ก็อีโคไลเป็นหลักอยู่แล้วในอุตสาหกรรมการผลิตสุกรนะครับอย่างภาพนี้นะครับจะเห็นว่ามีการบวมน้ำของลำไส้เยื่อบุลำไส้ใหญ่นะครับมีลักษณะของตุ่มของลิมฟอยด์ทิชชูนะครับหรือเนื้อเยื่อน้ำเหลืองที่บริเวณผิวของลำไส้ใหญ่มีการบวมขยายใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นตุ่มๆลักษณะแบบนี้เมื่อผ่าซากเข้าไปก็จะเห็นเป็นลักษณะของแผ่นนะครับเคลือบอยู่ภายในของลำไส้ใหญ่หรือเป็นลักษณะของตุ่มคล้ายๆเม็ดกระดุมที่แปะอยู่บริเวณผนังของลำไส้ใหญ่นะฮะซึ่งลักษณะวิการแบบนี้เนี่ยนะครับบอกได้ชัดเจนเลยครับว่ามีการติดเชื้อซาโมเนลามาในสุกรปนเปื้อนมาในอาหารสุกรนะครับดังนั้นหน้าตาความเสียหายที่เราจะเห็นจากการได้รับฟีดไฮยีนที่ไม่ดีเนี่ยเราก็จะเห็นในหลายๆรูปแบบหรือแม้กระทั่งรูปแบบของเคสนี้นะครับจะเห็นว่ามีการบวมของเปลือกตาในลูกสุกรนะครับมีการบวมใต้คางมีการบวมบริเวณสะเนาหรือว่าจมูกของหมูนะครับลำไส้อาจจะอักเสบเล็กน้อยไม่ได้รุนแรงนะฮะมีการบวมน้ำของเยื่อแขวนลำไส้มีการบวมน้ำของปอดซึ่งลักษณะต่างๆเหล่านี้ก็เกิดจากการได้รับสารพิษจากเชื้ออีโคไลหรือมีการปนเปื้อนของเชื้ออีโคไลเข้ามาแล้วก็ก่อให้เกิดสารพิษตามมานะครับอันนี้เป็นลักษณะของโรค Edema disease นะครับภาพนี้ในช่วง 2-3 ปีหลังนะครับทุกท่านสัมมนากันเยอะเนี่ยก็คงเห็นว่าเป็นภาพที่เราอาจจะคุ้นชินนะครับแล้วก็รู้อยู่แล้วครับตอนนี้ว่าน่าจะเป็นโรคอะไรนะครับเพราะความรุนแรงเนี่ยรุนแรงมากนะฮะดังนั้นAfrican Swine Fever สามารถที่จะปนเปื้อนมาในวัตถุดิบอาหารสัตว์ปนเปื้อนมาในน้ำได้นะครับเดี๋ยวพาร์ทสุดท้ายผมอาจจะลงในรายละเอียดของเรื่อง African Swine Fever ซึ่งคิดว่าเป็นประเด็นที่เกษตรกรในบ้านเราให้ความสนใจแล้วก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับตราบใดที่เรายังไม่มีเครื่องมือในการที่จะต่อสู้กับ African Swine Fever อย่างได้ประสิทธิภาพนะครับในระหว่างนี้ที่เรายังไม่มีวัคซีนนะฮะเราก็ใช้มาตรการในการป้องกันไว้ก่อนนะครับอันนี้ความรุนแรงมากนะครับเกิดจุดเลือดออกในหลายๆอวัยวะนะครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นว่าการปนเปื้อนของสารพิษจากเชื้อรานะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่เจอกันมานานแล้วก็ยังเป็นปัญหาต่อเนื่องนะครับทุกท่านจะเห็นว่าอันนี้เป็นภาพโดยรวมๆนะครับให้เห็นว่าสารพิษจากเชื้อรานี่มีเยอะมากหลากหลายชนิดนะครับแล้ว
ที่สำคัญก็คือมันตรวจสอบได้ยากด้วยถ้ารูปแบบของการเมตาโบไลต์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับบางครั้งเราตรวจหาฟูโมนิซินตรวจหาซิลาริโนนตรวจหา T2 แต่อยู่ในระดับที่ปกติหมดเลยนะฮะอย่าลืมว่ารูปแบบของไมโครท็อกซินอีกตัวหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราเรียกว่า mass ไมโครท็อกซินนะครับเพราะฉะนั้นมันจะตรวจหาด้วยวิธีมาตรฐานธรรมดานี่ไม่ได้นะครับแต่ความเสียหายปัญหาที่เจอในฟาร์มจะยังคงเห็นหน้าตาความเสียหายอยู่นะครับดังนั้นจากภาพนี้เราจะเห็นว่าไมโครท็อกซินมีเยอะมากแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาในหลายๆรูปแบบในหลายๆระบบของร่างกายสุกรนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราเจอในภาคสนามจริงๆนะครับก็คือเรื่องของคุณภาพของน้ำมันที่ไม่ดีนะฮะเกิดการเอาน้ำมันเก่ามาใช้งานที่มีสารอนุมูลอิสระอยู่เยอะนะฮะตอนนี้อินโดนีเซียไม่ให้ส่งน้ำมันปาล์มออกจากอินโดนะครับเพราะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำมันราคาแพงนะครับเกษตรกรก็อาจจะมีการใช้น้ำมันที่เก่าเก็บหรือน้ำมันที่ผ่านการใช้งานมาหลายๆครั้งซึ่งภาพมันก็จะย้อนกลับไปเหมือนกับสมัยก่อนในยุคหนึ่งที่น้ำมันมีคุณภาพมีราคาที่แพงแล้วก็มีคุณภาพที่ต่ำนะฮะผลเสียที่จะตามมาก็คือทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพสัตว์นะครับแล้วเมื่อสัตว์มีระดับของภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีติดเชื้อได้ง่ายมันก็จะตามมาเป็นห่วงโซ่นะฮะท้ายที่สุดแล้วก็คืออาหารเราก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะฮะดังนั้นเวลาที่เราในฟาร์มเนี่ยนะครับใช้น้ำมันที่ไม่ได้คุณภาพแย่เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่สุกรจะแสดงให้เห็นอย่างรวดเร็วเลยนะครับภายใน1 สัปดาห์หลังจากที่หมูได้รับคุณภาพน้ำมันที่ห่วยเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าอย่างภาพนี้คือ 80% ของฝูงแม่พันธุ์นะครับถ่ายเหลวนะ 80% ถ่ายเหลวยังกินอาหารได้ปกติแต่ท้องถ่ายเหลวเนี่ยเพียบเลยนะครับแล้วมันก็จะตามมาด้วยปัญหาเรื่องของแม่ป่วยตามมาลูกสุกรท้องเสียตามมานะครับอันนี้คือภาพในภาคสนามที่เราพบเมื่อเหตุการณ์ของการใช้คุณภาพน้ำมันที่ไม่ดีนะครับงั้นมาถึงตรงนี้เรารู้แล้วครับว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้เกิดอันตรายในความไม่ปลอดภัยของอาหารนะครับมันปนเปื้อนมาได้อย่างไรนะฮะเราจะมีวิธีการหรือมาตรการในการลดอันตรายของความไม่ปลอดภัยตรงนี้ได้อย่างไรนะฮะผมคงให้ข้อมูลรวมๆนะครับเพราะว่างานศึกษาเรื่องพวกนี้มีเยอะมากนะครับวิธีการในการลดความไม่ปลอดภัยตรงนี้ลงไปก็มี2 รูปแบบนะครับอันที่1ก็คือเป็นลักษณะทางกายภาพหรือว่า physical นะฮะเช่นเรื่องของการให้ความร้อนนะฮะเรื่องของการดาวน์ไทม์นะครับหรือทิ้งไว้จนกว่าเชื้อเนี่ยมันก็จะค่อยๆตายหรือเสื่อมไปเองนะฮะเราเรียกว่า half life นะครับหรือการบดวัตถุดิบให้ละเอียดขึ้นเพื่อทำให้เกิดการแห้งได้ง่ายขึ้นอันนี้จะใช้ประโยชน์ได้ดีกับเรื่องของไซยาไนด์ที่มีการปนเปื้อนมาในมันสำปะหลังนะครับเมื่อไหร่ที่เราบดมันสำปะหลังให้ละเอียดแล้วก็ทิ้งไว้เนี่ยไซยาไนด์ก็จะระเหยออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะทางกายภาพนะครับส่วนเรื่องของการใช้สารเคมีหรือสารที่จะเอามาทรีตนะฮะเพื่อลดปริมาณนะครับต้องใช้คำว่าลดนะฮะเพราะว่าจากการศึกษาเนี่ยหลายๆงานศึกษาก็ยังไม่มีใครที่บ่งชี้ได้ถึงขั้นทรีตจนกลายเป็นศูนย์นะฮะหรือฆ่าเชื้อไปได้หมดนะครับเพียงแค่ว่าลดระดับเชื้อจากระดับที่อันตรายที่ก่อโรคให้ต่ำลงมาอยู่ในระดับที่ไม่ก่อโรคนะครับการเกิดปัญหาเรื่องโรคมันจะมี2 ส่วนถ้าเอาเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือ1เมื่อเชื้อมากร่างกายอ่อนแอก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายแต่ถ้าระดับเชื้อลดลงนะครับร่างกายยังสามารถทนต่อการติดเชื้อทนต่อการแสดงออกของโรคก็จะไม่สามารถที่จะเกิดโรคหรือเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้เพราะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นหลักการที่เขาก็เลยต้องเอากลุ่มสารต่างๆตรงนี้นะครับมาทรีตมาใช้เพื่อที่จะลดปริมาณของเชื้อที่ปนเปื้อนลงนะครับไม่สามารถที่จะฆ่าออกไปได้หมดหรือทำลายไปได้หมดนะครับซึ่งก็มีหลากหลายสารที่เอามาใช้นะครับอย่างเรื่องของไมโครท็อกซิน
แน่นอนเราก็ใช้ท็อกซินไบเดอร์ไมโครท็อกซินไบเดอร์ไมโครท็อกซินอินฮิบิเตอร์นะครับเรื่องของการใช้กรดอินทรีย์อันนี้ก็ศึกษากันเยอะมากนะสามารถใช้ได้ทั้งไวรัสแล้วก็แบคทีเรียนะครับฟอร์มาลดีไฮด์นะครับก็ใช้ทรีตทั้งเรื่องของแบคทีเรียโดยเฉพาะ Salmonella E. coli แล้วก็มีรายงานถึงเรื่องของ ASF นะครับช็อตเชนมีเดียมเชนแฟตตี้แอซิดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีการใช้กันมานานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมการผลิตสัตว์ปีกนะในสุกรเนี่ยก็เริ่มที่จะเอาเข้ามาพูดถึงกันเยอะมากตั้งแต่เรื่องของ African Swine Fever เกิดขึ้นนะครับ Essential Oil นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มสารเคมีที่จะเอาเข้ามาทรีตวัตถุดิบอาหารสัตว์แล้วก็อาหารสัตว์นะครับเรื่องของ Nano Particle นะครับเช่น Silver Nano Zinc Nano นะครับกลุ่มพวกนี้ก็มีการศึกษาออกมานะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยผมต้องเรียนให้ทราบว่ายังไม่มีสารตัวไหนที่ฆ่าเชื้อได้หมดจดกลายเป็นศูนย์นะครับเพียงแค่ลดระดับจาก infective dose นะฮะระดับที่ก่อโรคให้ต่ำลงมาต่ำกว่าระดับที่สามารถก่อโรคได้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดตรงนี้ในพาร์ทแรกเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของภาพรวมๆของการเข้าใจถึงเรื่องของฟู้ดไฮยีนฟีดไฮยีนในอุตสาหกรรมการผลิตสัตว์โดยเฉพาะในสุกรนะฮะคราวนี้ผมอยากจะเพิ่มเติมในเนื้อหาที่คิดว่าเป็นความสนใจสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรนะครับก็คือเรื่องของการทำให้อาหารสัตว์ปลอดภัยจากเชื้อ ASF นะครับก็อันนี้เป็นข้อมูลของทางคณะสัตวแพทย์นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มีการตรวจนะครับสารพันธุกรรมนะฮะต้องบอกว่าตรวจสารพันธุกรรมของเชื้อ African Swine Fever Virus นะฮะในวัตถุดิบอาหารสัตว์นะฮะในวัตถุดิบอาหารสัตว์ทั่วๆไปปลายข้าวกากถั่วอะไรที่เป็นวัตถุดิบที่แซมเปิลที่เกษตรกรส่งมาหรือภาคสนามส่งเข้ามาเราก็ตรวจไปนะฮะ200 กว่าตัวอย่างนะครับให้ผลบวกอยู่ประมาณ 6% นะฮะแต่ผลบวกในที่นี้ต้องเน้นย้ำอีกทีนะครับเป็นการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อ ASF ไวรัสโดยวิธี Real Time PCR นะฮะไม่ได้บอกว่าเชื้อนั้นมีชีวิตและสามารถก่อให้เกิดปัญหาได้หรือไม่เพียงแค่ตรวจเจอสารพันธุกรรมของมันเท่านั้นเองนะครับอีกกลุ่มหนึ่งพอเราแยกออกมาครับจาก200 กว่าตัวอย่างเนี่ยถ้าเราแยกออกมาเป็นโปรตีนจากสัตว์ก็คือพวกปลาป่นไก่ป่นเนื้อป่นนะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เป็นโปรตีนจากสัตว์พบว่า40 ตัวอย่างให้ผล positive 30%ตรงนี้ผมคิดว่าอันตรายนะครับเพราะว่าในฟาร์มที่ใช้ animal protein นะคุณมีโอกาสที่จะปนเปื้อนเชื้อสารพันธุกรรมของเชื้อ ASF ไวรัสได้ถึง 30% นะฮะเพราะฉะนั้นพอเรารู้ข้อมูลตรงนี้ส่วนหนึ่งก็คือก็ไปใช้วัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เป็นแหล่งที่มาจากพืชก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเป็นต้นนะครับตรงนี้นะครับย้ำอีกทีนะฮะว่าเป็นการตรวจด้วยวิธี Real Time PCR แต่ในต่างประเทศเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้อีกว่าเมื่อตรวจเทียบระหว่าง Real Time PCR กับ Viral Isolation มีความแตกต่างกันหรือไม่นะครับเบื้องต้นครับพื้นฐานของระดับของการก่อโรคนะฮะมีเชื้อเท่าไหร่เมื่อสุกรได้รับเชื้อเข้าไปแล้วจะแสดงอาการหรือทำให้เกิดปัญหาเรื่องโรคเกิดขึ้นนะฮะถ้า ASF ไวรัสปนเปื้อนมาในน้ำ10 ยกกำลัง0 TCID 50นะก็คือมีเชื้ออยู่1ตัวเนี่ยสามารถก่อโรคได้ถึง 37.5% หมู100 ตัวได้รับเชื้อไวรัสเพียง1ตัวป้อนเข้าไปให้กินเนี่ยนะครับทางน้ำจาก100 ตัวติดเชื้อแสดงอาการได้ถึง 37.5 ตัวนะฮะแล้วถ้าเชื้อ ASF ไวรัสอยู่ในน้ำมีปริมาณถึง10 ยกกำลัง4เห็นไหมครับ 100% ทุกตัวสามารถแสดงอาการแล้วก็ก่อโรค ASF ได้ทั้งหมดนะฮะอันนี้ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในน้ำเนี่ยมันค่อนข้างน้อยใช้โดสที่ต่ำมากในการก่อให้เกิดปัญหานะครับส่วนในอาหารระดับ10 ยกกำลัง4ถึงจะเริ่มทำให้เกิดปัญหาการป่วยแล้วก็แสดงอาการสำหรับ African Swine Fever แล้วก็แสดงอาการอยู่ที่ประมาณ 40% จากร้อยตัว40 ตัวแสดงอาการเมื่อได้รับเชื้ออยู่ในระดับ10 ยกกำลัง
แต่ถ้าได้รับเชื้อในอาหารหรือในวัตถุดิบอาหารมา10 ยกกำลัง 7อันนี้100%นะครับ100%เลยคือ100 ตัวติดเชื้อแสดงอาการทั้ง100 ตัวนะฮะดังนั้นเราจะเห็นว่าอันที่ 1เชื้อในน้ำต้องการปริมาณเชื้อน้อยกว่าแล้วทำให้เกิดอาการได้แต่เชื้อในอาหารเนี่ยขั้นต่ำคือ10 กำลัง 4แสดงอาการ 40%แต่ถ้ามี10 กำลัง 7 100%นะครับตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่นักวิชาการแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็ถึงต้องหาสารต่างๆหรือวิธีการต่างๆที่จะลดระดับของเชื้อให้ต่ำกว่า10 ยกกำลัง 4เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดโรคขึ้นมาในกรณีการปนเปื้อนของแอฟริกันสวายฟีเวอร์ซึ่งมีอะไรบ้างล่ะครับที่เขาศึกษามาแล้วนะครับเช่นเรื่องของการให้ความร้อนในวัตถุดิบอาหารสัตว์บางฟีดมิลหรือบางฟาร์มก็อาจจะต้องซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาอบนะฮะอบทั้งรถเลยฮะอบทั้งคันเลยโดยใช้ระยะเวลาประมาณ30 นาทีที่70 องศาเซลเซียสนะอันนี้ก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อนะฮะฆ่าเชื้อหมายความว่าเชื้อไม่ก่อโรคเอาไปเพาะเชื้อแล้วไม่ขึ้นแต่ว่ายังตรวจหาสารพันธุกรรมเชื้อเจอนะครับดังนั้นการที่เราจะ treat ด้วยวิธีการทั้งกายภาพหรือเคมีสิ่งที่เราจะต้องไปตรวจก็คือควรจะต้องตรวจหาเชื้อที่มีชีวิตที่ยังหลงเหลืออยู่เพราะตราบใดที่เรายังตรวจโดยใช้วิธีการ real time PCR อันนั้นอาจจะให้ผลที่ไม่เป็นจริงเนื่องจากสารพันธุกรรมมันไม่สามารถที่จะสลายไปได้ทั้งหมดนะครับหรือจะใช้85 องศา5 นาทีนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้เร็วขึ้นนะครับบางรายงานบอกทิ้งไว้เฉยๆที่อุณหภูมิ30 องศาใช้เวลาประมาณ 13-26 วันนะฮะกว่าที่เชื้อมันจะค่อยๆตายไปของมันเองนะครับหรือถ้าใช้25 องศาพบว่า half life ก็คือเชื้อเนี่ยที่มีชีวิตจะลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยทุก 12.2 วันนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงในภาคสนามแล้วเราทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเราซื้อวัตถุดิบมาเราก็คงต้องรีบใช้ให้มันหมดโดยเร็วนะครับ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ก็ควรจะหมดแล้วนะฮะแต่ถ้าเรามาทิ้งมันไว้เพื่อให้ half life ให้มันตายไปเองเนี่ย12 วันเนี่ยเราอาจจะได้อย่างอื่นแถมเข้ามาแทนเช่นเรื่องของไมโครท็อกซินที่ปนเปื้อนมากขึ้นหรือเชื้อที่จะเพิ่มจำนวนขึ้นเชื้ออื่นๆนะครับการใช้สารเคมีก็มีฟอร์มาลดีไฮด์ที่มีรายงานนะครับใช้ส่วนของออร์แกนิกแอซิดนะครับก็มีรายงานเรื่องของการลดจำนวนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการลดจำนวนของเชื้อแอฟริกันสวายฟีเวอร์การใช้มีเดียมเชนแฟตตี้แอซิดนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการคอมบิเนชันหลายมีเดียมเชนแฟตตี้แอซิดเช่น C8 C10 C12 รวมกันนะครับในสัดส่วนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทหรือว่าแต่ละ Product ที่ทำมาจะเป็นสัดส่วน1:1 หรือสัดส่วนที่เปลี่ยนไปอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขามีการศึกษานะครับอันนี้ก็มีการใช้งานแล้วก็มีงานศึกษาออกมาเยอะนะครับหรือจะเป็นในรูปแบบของการใช้ตัวเดี่ยวๆนะครับเช่นในกรณีของโมโนลอรินนะครับก็คือ 42 อย่างเดียวนะครับการใช้ essential oil การใช้ nano particle อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสารที่สามารถลดปริมาณ African Swine Fever Virus ลงไปได้นะครับกรมปศุสัตว์เราก็มีการศึกษาตรงนี้นะครับก็คือการใช้half life ในการที่จะทิ้งวัตถุดิบไว้นะครับที่อุณหภูมิ33 องศาที่อุณหภูมิ42 องศาเซลเซียสนะครับก็พบว่าประมาณ7 วันนะครับเชื้อไม่สามารถที่จะก่อโรคได้แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ practical เท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราไปทำในหน้างานหรือทำที่ฟาร์มจริงๆเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับที่จะไปทิ้งวัตถุดิบไว้นาน7 วัน10 วันนะครับโอกาสทำได้ยากนะครับโอกาสทำได้ยากนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของรายงานที่มีการใช้เรื่องของ medium chain fatty acid นะครับเรื่องของ glycerol monolaurin ที่สามารถลดระดับของไวรัสลงไปนะครับจาก10 กำลัง 4เหลือ10 กำลัง 3นะฮะเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการลดระดับของไวรัสลงไปจากมากให้เหลือน้อยลงแล้วก็อยู่ในระดับที่ไม่ก่อโรคนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้กับทุกท่านได้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือนะฮะ2 กราฟนี่ต่างกันนะครับกราฟข้างบนคือกราฟที่ตรวจด้วยวิธีการ
PCR Real Time PCR นะครับกราฟข้างล่างเป็นการตรวจด้วยวิธีการเพาะเชื้อนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแม้จะเชื้อที่จะลดลงเชื้อที่มีชีวิตลดลงเนี่ยนะครับแต่การตรวจด้วยวิธีการ Real Time PCR ยังคงเห็นว่าระดับของเชื้อที่ตรวจด้วยวิธี Real Time PCR เนี่ยยังค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะตรงนี้แหละครับที่ผมเน้นไปตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเราจะตรวจวัดว่าสารอะไรที่สามารถลดปริมาณเชื้อลงไปได้เนี่ยควรจะใช้วิธีการ isolate วิธีการเพาะเชื้อถึงจะเป็นตัวบอกที่ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะ African Swine Fever นะฮะส่วนในน้ำครับอันนี้ขอเวลาสั้นๆอีกนิดนึงก็คือกรณีของการ treat น้ำนะฮะณปัจจุบันนี้ African Swine Fever เราก็แนะนำตัวไฮโปคลอรัสนะครับกรดไฮโปคลอรัสในการที่จะ treat น้ำเพื่อที่จะสามารถฆ่าเชื้อ African Swine Fever แล้วก็มีหลักฐานทางวิชาการว่าในโดสที่50 ถึง 100 ppm นะครับระยะเวลาประมาณ 5-10 นาทีเนี่ยนะครับสามารถที่จะฆ่าเชื้อ African Swine Fever ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เกษตรกรจำเป็นที่จะต้องทราบแล้วก็หาวิธีการในการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับการป้องกัน African Swine Fever ในฟาร์มของท่านเองนะฮะสุดท้ายนี้ผมขอย้อนกลับไปที่พีระมิดตัวนี้เพื่อที่จะเป็นภาพที่จะสรุปให้กับทุกท่านว่าทำไมเราถึงต้องคุยกันเรื่องของฟู้ดหรือว่าฟีดไฮยีนนะครับเพราะเราต้องการสุขภาพสัตว์ที่ดีนะฮะเมื่อสัตว์มีสุขภาพที่ดีมันก็จะตอบสนองกลับมาเรื่องของ performance หรือว่าประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็ต้นทุนที่ดีสำหรับตัวเกษตรกรเองนะฮะแล้วท้ายที่สุดครับความปลอดภัยของคนเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เราจะต้องช่วยกันในการที่จะสร้างผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับผู้บริโภคนะครับงั้นในส่วนของผมวันนี้ก็คงมีเรื่องที่จะมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางบริษัทอีกครั้งหนึ่งที่เชิญมาเป็นวิทยากรสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบริษัทเบิร์กแอนด์สมิธนะครับมีการศึกษาพัฒนาและมุ่งเน้นเกี่ยวกับการศึกษาการใช้สินค้าในกลุ่มกรดไขมันสายกลางแล้วก็อัลฟาโมโนโลลินนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้นำไปใช้เชิญรับชมและรับฟังรายละเอียดกันได้เลยครับสวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์ภูมิพิงค์มณีประเสริฐผู้จัดการฝ่ายขายอาวุโสจากบริษัทเบิร์กแอนด์สมิธไทยแลนด์วันนี้ผมจะเข้ามาขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ในกลุ่มซีรีส์ลิโปไวทัลซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ไขมันได้แก่กลุ่มโมโนโลลินและกรดไขมันสายกลางที่เกี่ยวกับฟีดไฮยีนในการควบคุมเชื้อแบคทีเรียและไวรัสครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่ากรดไขมันสายกลางหรือชื่อภาษาอังกฤษคือ medium chain free fatty acid ชื่อย่อคือ MCFA และโมโนกลีเซอไรด์ชื่อย่อคือ MCM นั้นคืออะไรนะครับกรดไขมันสายกลางหรือ MCFA คือกรดไขมันที่มีคาร์บอนอะตอมตั้งแต่6อะตอมถึง12อะตอมโดยจะมีทั้งหมด4ชนิดซึ่งอยู่ทางภาพทางด้านซ้ายของสไลด์นะครับผมซึ่งแต่ละชนิดนั้นจะมีชื่อเรียกและคุณสมบัติที่แตกต่างกันครับโดยกลุ่มกรดไขมันสายกลางนี้เนี่ยจะมาประกอบกันสร้างเป็นไขมันโดยจะมาจับกับกลีเซอรอลทางภาพทางด้านขวาเมื่อมีการจับกันเนี่ยเมื่อกลีเซอรอลจับกับกรดไขมัน3ตัวเราจะเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ครับผมโดยถ้าเกิดจับกับกรดไขมันสายกลางเราจะเรียกว่ามีเดียมเชนไตรกลีเซอไรด์และเมื่อถ้ามีการจับกับกลีเซอรอลเพียงตัวเดียวเราจะเรียกว่าโมโนกลีเซอไรด์ซึ่งถ้ากรดไขมันที่มาจับกับกลีเซอรอลตัวเดียวนั้นเป็นกรดไขมันสายกลางเราจะเรียกว่ามีเดียมเชนโมโนกลีเซอไรด์ครับโดยโมโนกลีเซอไรด์ที่ใช้มากสุดในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์คือโมโนลอรินหรือก็คือกลีเซอรอลที่จับกับกรดลอริกแอซิด 42 นะครับทางภาพทางมุมล่างขวานะครับผมโดยไขมันในรูปของโมโนกลีเซอไรด์กับแฟตตี้แอซิดเท่านั้นครับที่มีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียครับต่อไปเป็นประโยชน์ของกรดไขมันสายกลางและโมโนกลีเซอไรด์ในอาหารสัตว์ครับอย่างแรกเลยคือช่วยเรื่องสุขภาพสัตว์โดยเฉพาะสุขภาพทางเดินอาหารเนื่องจากว่ากรดไขมันสายกลางและโมโนกลีเซอไรด์นั้นมีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสซึ่งเป็นทางเลือกในการป้องกันโรคโดยการใช้ทดแทนยาปฏิชีวนะหรือใช้ร่วมกันได้ครับและทำให้ผลผลิตในฝั่งของหมูนั้นเพิ่มขึ้น
โดยตัวมันจะเป็น Organic Growth Promoter ที่ช่วยเพิ่มอัตราการกินได้และน้ำหนักเฉลี่ยต่อวันที่เพิ่มขึ้นครับโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงระยะหยุดยาและเนื่องจากว่าผลผลิตที่เพิ่มขึ้นทำให้ความสามารถในการทำกำไรของฟาร์มนั้นเพิ่มขึ้นด้วยครับโดยอัตราการกินได้ต่อวันที่ดีขึ้นเนี่ยจะส่งผลทำให้อัตราการแลกเนื้อหรือ FCR เนี่ยดีขึ้นด้วยซึ่งประหยัดค่าอาหารและต้นทุนอาหารสัตว์ในการเจริญเติบโตครับในส่วนของประสิทธิภาพของกรดไขมันสายกลางและโมโนกลีเซอไรด์ในอาหารสัตว์แรกเลยคือเมลิต้านแบคทีเรียและไวรัสโดยโมโนลอรินหรือโมโนกลีเซอไรด์ที่กลีเซอรอลจับกับกรดลอริกที่มีคาร์บอนอะตอม12ตัวนั้นซึ่งทางเบิร์กสมิธจะมีชื่อการค้าชื่อว่าลิโปไวทัล GL90 จะมีฤทธิ์ฆ่าและยับยั้งแบคทีเรียแกรมบวกโดยเฉพาะกลุ่มสเตปและสเตปโตคอคัสได้และสามารถกำจัดไวรัสได้ในขณะที่อีกโปรดักต์หนึ่งคือลิโปไวทัลโปรเทคซึ่งเป็นน้ำมันที่รวมกันระหว่างกรดไขมันสายกลาง C8 40 และ 42 จะมีฤทธิ์ฆ่าและยับยั้งแบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบได้ในวงกว้างแล้วก็กรดไขมันและโมโนกลีเซอไรด์จะสามารถดูดซึมเป็นพลังงานได้ทันทีโดยจะดูดซึมได้อย่างรวดเร็วในทางเดินอาหารและผลิตเป็นคีโตนที่มีประสิทธิภาพทำให้มีประโยชน์มากในโภชนาศาสตร์ของลูกสัตว์และสัตว์เล็กครับแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของอาหารโดย Lipo Vital Protect โปรดักที่เป็นการผสมกันระหว่างกรดไขมันสายกลางหลายตัวนั้นสามารถใช้ทดแทนน้ำมันพืชได้ในอัตราส่วน1 ต่อ 1ต่อไปจะขอบรรยายเรื่องของใช้ประโยชน์ได้ของ Lipo Vital ในสุกรนะครับอย่างแรกเลยคือประสิทธิภาพในการต้านไวรัส PRRS อันนี้เป็นการทดลองของ Lipo Vital GL90 ที่สหรัฐอเมริกาโดยมหาวิทยาลัย Kansas State University ครับโดยการใช้ Lipo Vital GL90 ในอัตราส่วน2 กิโลกรัมต่อตันอาหารสามารถลดการติดเชื้อของ PRRS ในฟาร์มได้โดยในแผ่นภูมิแท่งทางด้านล่างซ้ายจะเห็นว่ากลุ่มที่ใช้ Lipo Vital GL90 ของเบิร์กสมิธนั้นที่เป็นแท่งสีน้ำเงินนั้นจะมีสุกรจะมีการเติบโตต่อวันที่สูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ใช้และในตารางทางด้านขวาครับจะเห็นว่ากลุ่มที่ใช้ Lipo Vital GL90 2 กรัมต่อตันนั้นเมื่อเรามาตรวจเชื้อ PRRS ในอาหารจะพบว่าพบบวกแค่ 33% ในขณะที่อาหารคอนโทรลนั้นพบถึง 100% และเมื่อมาตรวจเชื้อ PRRS ด้วยวิธีการ PCR ใน oral fluid กลุ่มที่ใช้ Lipo Vital GL90 นั้นพบเชื้อ PRRS แค่ 17% ในขณะที่กลุ่มควบคุมพบถึง 100% และเมื่อมาตรวจการติดเชื้อ PRRS โดยวิธีการตรวจเลือดนะครับผมว่ากลุ่มที่ใช้ GL90 นั้นไม่พบการติดเชื้อเลยแต่กลุ่มที่ควบคุมที่ไม่ได้ใช้ GL90 พบการติดเชื้อถึง 100%รวมถึง PRRS ที่ออกมากลุ่มที่ใช้ GL90 ก็ไม่พบหมูที่มีแสดงอาการของ PRRS แต่ในขณะที่กลุ่มควบคุมแสดงถึง 100% ครับและในงานวิจัยต่อมาที่ทางเบิร์กสมิธทำร่วมกับมหาวิทยาลัยคอร์เนลเป็นการทำในหลอดทดลองโดยดูความสามารถในการยับยั้งการติดเชื้อของกรดไขมันสายกลางแต่ละตัวและโมโนกลีเซอไรด์ที่เป็นโมโนลอรินกับเชื้อไวรัส PRRS และ PED โดยทางด้านซ้ายทาง PED นั้นจะเห็นว่าโมโนลอรินหรือ Lipo Vital GL90 นั้นสามารถยับยั้งการติดเชื้อของ PED ในเชื้อหลอดทดลองได้ดีที่สุดเช่นเดียวกันกับไวรัส PRRS โมโนลอรินหรือ Lipo Vital GL90 สามารถยับยั้งการติดเชื้อ PRRS ของเซลล์เพาะเลี้ยงหลอดทดลองได้ดีที่สุดเช่นกันครับโดยผมขอเข้าเริ่มที่ Product Lipo Vital GL90 ซึ่งเป็นโมโนลอรินเข้มข้นของเบิร์กสมิธก่อนนะครับก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องของ Product ผมอยากอธิบายนึงว่าถ้าพูดถึงโมโนลอรินเนี่ยปกติแล้วจะมีอยู่2รูปแบบ2โมเลกุลนะครับผมก็คือทางด้านซ้ายก็คือรูปแบบอัลฟาก็คือทางกรดไขมันเนี่ยจะจับกับกลีเซอรอลที่บริเวณอัลฟาคือบริเวณปลายของโมเลกุลครับกับรูปแบบอีก2ก็คือรูปแบบทางขวาคือรูปแบบของเบต้าก็คือทางกรดลอริกแอซิดเนี่ยจะจับกับกลีเซอรอลที่ส่วนกลางของโมเลกุลโดยรูปแบบของโมเลกุลที่จะมีฤทธิ์ในการกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ดีที่สุดคือจะเป็นรูปแบบอัลฟาคือทางด้านซ้ายครับผมส่วนรูปแบบเบต้าทางด้านขวาเนี่ยจะมีฤทธิ์ในการให้พลังงานมากกว่าครับโดยโมโนลอรินหรือ Lipo Vital GL90 จะออกฤทธิ์ฆ่าแบคทีเรียได้ถึง4กลไกนะครับโดยกลไกแรกคือการทำลายผนังเซลล์กลไกที่2คือป้องกันแบคทีเรียเกาะเยื่อบุเซลล์กลไกที่3คือทำลายสมดุลกรดเบสภายในเซลล์แบคทีเรียและกลไกที่4คือกระตุ้นให้เซลล์แบคทีเรียทำลายตนเองนี่ก็จะเป็นภาพของแบคทีเรียและไวรัสที่ถูกทำลายโดยโมโนลอรินนะครับโดยภาพทางซ้ายคือเซลล์แบคทีเรียที่ตายเนื่องจากถูกทำลายผนังเซลล์ด้วยโมโนลอรินจากภาพ B นะครับผมและในส่วนทางขวาภาพ C และ D คือภาพของไวรัสที่ถูกให้เสียสภาพด้วยโมโนลอรินเช่นเดียวกันครับโดยต่อไปอันนี้จะเป็นข้อมูลการวิจัยของโมโนลอรินต่อการยับยั้งเชื้อแอฟริกันสวายฟีเวอร์ในหลอดทดลองและในอาหารสัตว์ครับโดยเรามาเริ่มกันที่ผลของโมโนลอรินหรือที่เรียกว่ากลีเซอรอลโมโนเลตในการยับยั้งเชื้อแอฟริกันสวายฟีเวอร์ในหลอดทดลองนะครับผมโดยการทดลองนี้จะเปรียบเทียบกับกรดไขมันอิสระอีก3ตัวคือกรดคาร์บอนิกแอซิดกรดคาร์บอนิกแอซิดและลอริกแอซิดนะครับจะเห็นว่า
กลีเซอรอลโมโนเลตหรือโมโนลินนั้นให้ผลประสิทธิภาพการยับยั้งเชื้อแอฟริกันซัลไฟฟีเวอร์ในหลอดทดลองได้ดีที่สุดโดยจะเห็นว่าสามารถยับยั้งได้ถึง 98%โดยใช้ความเข้มข้นโมโนลินที่ 250 ไมโครโมลต่อลิตรครับและนี่คือแผนภูมิแท่งแสดงประสิทธิภาพของโมโนลินต่อการยับยั้งเชื้อแอฟริกันสวายฟีเวอร์เมื่อผสมโมโนลินในอาหารสัตว์ที่ความเข้มข้นต่างๆกันนะครับผมโดยผลการทดลองที่ดีที่สุดคือการผสมโมโนลิน 2% ในอาหารสัตว์สามารถยับยั้งเชื้อแอฟริกันสวายฟีเวอร์ไม่ให้ไปติดเชื้อในเซลล์หลอดทดลองได้ที่ 88% หลังใส่ 30 นาที และ 85% หลังใส่ไป 24 ชั่วโมงครับต่อไปนี่คือตารางแสดงประสิทธิภาพของกลุ่มไขมันสายกลางในแบบต่างๆ ต่อเชื้อโรคซึ่งเป็นลิปโปไวทัลซีรีส์ที่เบิร์กสมิธทำการผลิตจำหน่ายครับผมโดยลิปโปไวทัลเจีย90ก็คือโมโนลินก็คือตัว 42 ที่สามารถยับยั้งได้ดีกับเชื้อไวรัสทั้ง PD PRS African Swine Fever และกำจัดเชื้อแบคทีเรียแกมบวกได้ดีโดยเฉพาะกับเชื้อเซปโตคอคคัสและสตาฟิโลคอคคัสครับโดยลิปโปไวทัลเจีย90มีอัตราการใช้ที่แนะนำในสุกรคือที่1กิโลถึง4กิโลต่อตันอาหารและในไก่ในหรือสัตว์ปีกที่ 0.5 กิโลกรัมถึง1กิโลกรัมต่อตันอาหารโดยผลิตภัณฑ์จะเป็นผงไขมันสีขาวไม่จับตัวเป็นก้อนไม่ดูดความชื้นและไม่มีกลิ่นครับโดยจุดเด่นของลิปโปไวทัลเจีย90คือเป็นโมโนลินเข้มข้นโดยมีโมโนลินที่เข้มข้นมากถึง 90%และอยู่ในรูปอัลฟาโมโนลินที่เป็นรูปที่สามารถกำจัดเชื้อดีที่สุดถึง 80%และเป็นไขมันถึง 99% โดยไม่มีสื่อผสมครับและผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่ผมอยากนำเสนอในวันนี้คือ Lipo Vital Protect Liquid ครับ Lipo Vital Protect Liquid นั้นเป็นน้ำมันที่ทางเบิร์กสมิธค้นคว้าและวิจัยมาโดยเป็นการผสมด้วยกรดไขมันและน้ำมันอีก3ตัวด้วยกันคือ1ก็คือ Lipo Vital MCFA ก็คือเป็นกรดไขมันสายกลางซึ่งเป็น C8 อะตอมและ C10 อะตอมผสมกับโมโนโลลิน Lipo Vital Gel 90และผสมกับปาล์มชนิดพิเศษครับผมซึ่งสามารถจะมีฤทธิ์สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ทั้งแบคทีเรียและไวรัสและสามารถให้เป็นแหล่งพลังงานทดแทนน้ำมันพืชในสูตรอาหารได้ด้วยครับ Lipo Vital Protect ประกอบด้วยกรดไขมันสายกลางถึง3ชนิดนั่นก็คือคาร์บอลิกแอซิด C8 คาร์บอลิกแอซิด C10 โอลิกแอซิด C12 และโมโนโลลิน C12 ในรูปโมโนซึ่งจะมีความเข้มข้นมากกว่า 55% ผสมกับน้ำมันตาลพิเศษซึ่งประกอบด้วยกรดไขมัน M ตัวเป็นหลักสามารถช่วยสมดุลสูตรอาหารในส่วนของปรับสภาพของกรดไขมัน M ตัวกับไม่ M ตัวในสูตรอาหารได้ประโยชน์ของ Lipo Vital Protect ก็คือ 1. สามารถต้านฤทธิ์แบคทีเรียและไวรัสที่เกิดโรคสำคัญในสัตว์ได้โดยมีจิตด่วนที่สามารถกำจัดได้ทั้งแบคทีเรียแกมบวกและแกมลบสามารถให้พลังงานได้โดย Lipo Vital Protect สามารถใช้ทดแทนน้ำมันในสูตรอาหารได้ในอัตราส่วน1:1สามารถเปลี่ยนน้ำมันไขมันอาหารสัตว์ได้โดยมีอัตราการใช้ได้ตั้งแต่1กิโลกรัมต่อตันถึง20กิโลกรัมต่อตันอาหารสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและอัตราส่วนของกรดไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวในอาหารสัตว์ได้สามารถใช้ได้กับอาหารสุกรและอาหารสัตว์ปีกทุกชนิดครับซึ่งในวันนี้ผมขอแนะนำโปรดักต์2ตัวก็คือ Lipo Vital Gel 90ซึ่งก็คือโมโนโลลิน 90% ออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อและยับยั้งเชื้อไวรัสได้เป็นอย่างดีและ Lipo Vital Protect Liquid ที่ออกฤทธิ์ได้ดีต่อแบคทีเรียแกมบวกและแกมลบในวงกว้างและใช้ทดแทนน้ำมันในสูตรอาหารได้สุดท้ายนี้ผมนายสัตวแพทย์ภูมิพิงค์มิตรประเสริฐจากบริษัทเบิร์กแอนด์สมิธไทยแลนด์ต้องกราบขอบพระคุณผู้ร่วมรับชมทุกท่านโดยทางเบิร์กสมิธไทยแลนด์จะยืนยันนำนวัตกรรมความสามารถความมุ่งมั่นและนี่คือส่วนผสมที่ดีที่สุดของเราขอบคุณครับเราฟังบรรยายจากท่านอาจารย์มาจบเรียบร้อยแล้วนะครับในหัวข้อเรื่องของฟีดไฮยีนในการผลิตอาหารสัตว์ใช่ไหมครับจากสถานการณ์นะครับของการเกิดโรคระบาดในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังประสบปัญหาอยู่ณตอนนี้นะครับอาจารย์ครับแล้วก็ทางฟาร์มผู้ผลิตอาหารสัตว์เองเนี่ยจะต้องตระหนักถึงเรื่องของฟีดไฮยีนอย่างที่ท่านอาจารย์ได้เคยกล่าวไว้ในบรรยายเบื้องต้นนั้นนะครับผมคิดว่าเริ่มมีความให้ความสนใจครับเรื่องการใช้กลุ่มสารเสริมของพวกMCFA หรือกรดไขมันสายกลางแล้วก็อัลฟาโมโนโลลินมาใช้ในอาหารสัตว์นะครับท่านอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเกี่ยวกับสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ครับครับก็สำหรับตัว medium chain fatty acid นะครับก็เป็นที่รู้กันว่ามีการศึกษาแล้วก็มีการใช้งานในอุตสาหกรรมการผลิตสัตว์มายาวนานนะครับจริงๆมีการศึกษาในทางด้านสัตว์ปีกค่อนข้างนานนะครับมากกว่า50ปีละที่พูดถึงเรื่องของ medium chain fatty acid นะแล้วก็มีประโยชน์กับการจัดการเรื่องของฟีดไฮยีนนะครับโดยการที่ลด
ปริมาณเชื้อทั้งแบคทีเรียแกรมบวกแกรมลบแล้วก็ไวรัสบางตัวนะครับโดยเฉพาะไวรัสที่มีเปลือกที่เป็นกลุ่มของลิปิดนะฮะหรือไขมันนะครับอย่างที่คุณหมอภูมิพิงค์ได้นำเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำหรับการนำมาใช้ในการจัดการเรื่องของฟีดไฮยีนนะครับ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับที่ช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่ม MCFA แล้วก็ Alpha Monolin นะครับเป็นประโยชน์มากๆนะครับกับการมาใช้ในอุตสาหกรรมหรือว่าการผลิตอาหารสัตว์ครับท่านอาจารย์ครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับที่กำลังมาแรงในตลาดนี้นะครับอาจารย์กลุ่มของโมโนโลลินนะครับอาจารย์มันก็จะมีในรูปแบบของฟอร์ม Alpha แล้วก็เบต้าอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีหลักการเลือกใช้เข้าไปในการผลิตอาหารสัตว์อย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับก็ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับจุดประสงค์นะครับในการที่จะเลือกใช้กลุ่มของ medium chain fatty acid เพื่อวัตถุประสงค์ใดนะฮะจากliterature หรือหลักฐานทางวิชาการเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าเป็นโมโนโลลินที่เป็นกลุ่มของแอลฟานะก็จะเน้นไปเรื่องของการฆ่าเชื้อเน้นของการลดจำนวนเชื้อไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มของเบต้าโมโนโลลินนะฮะอันนี้ก็จะไปทางด้านกลุ่มของให้นิวเทรียนหรือสารอาหารในรูปของพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่วัตถุประสงค์ของการเลือกใช้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องดูว่าโมโนโลลินที่เราจะเลือกใช้นั้นมีคุณสมบัติแบบไหนเหมาะกับที่เราจะเอามาใช้ในวัตถุประสงค์ที่เราต้องการหรือไม่นะครับครับอาจารย์ก็ได้ตอบคำถามอย่างเคลียร์แล้วก็ตรงไปตรงมาชัดเจนนะครับขึ้นอยู่กับจุดประสงค์นะครับว่าฟอร์มของ Alpha นั้นเราก็จะมีจุดประสงค์ในเรื่องของการเคลมพวกกลุ่มฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างนี้นะครับในการป้องกันเรื่องของฟีดไฮยีนได้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.อลงกฎ บุญสูงเนินที่มาบรรยายในหัวข้อเรื่องฟีดไฮยีนเพื่อให้ฟาร์มปศุสัตว์และผู้ผลิตอาหารสัตว์ตระหนักในถึงเรื่องของฟีดไฮยีนที่มีความสำคัญต่อตัวสัตว์ต้องขอบคุณมากนะครับครับยินดีครับบริษัท Berg & Schmidt หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Lipovital GL90 และ Lipovital Protect Liquid จะเป็นสารที่ช่วยส่งเสริมฟีดไฮยีนในฟาร์มและผู้ผลิตอาหารสัตว์สำหรับทุกท่านครับขอบคุณครับ